นี่ครับผมมาถึงแล้ววีว่าลังกาคูดนะครับผมตอนนี้เราขึ้นที่เทอร์มินอล21สาขาพระราม3นะครับผมนี่ดูเรือมาจอดเทียบท่าแล้วเรากับลูกค้าก็ค่อยๆทยอยเดินเข้าไปนะครับสาขานี้คือจะบอกว่าข้อดีคือคนขึ้นน้อยเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไปขึ้นที่ท่าเรือเอเชียทีคมากกว่าตอนนี้เวลา5 โมงเรือมาจอดตรงเวลามากบอกเลยนี่ครับผมเรือวีว่าลังกาคูดนี่มีพี่พนักงานต้อนรับอยู่ข้างบนเลยน่ารักมากโอเคถ้าใครสนใจนะครับที่จะมาล่องเรือวีว่าลังกาคูดนะครับจองมาที่บริษัทแอนเซเว่นได้เลยนะครับจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยอันนี้เรามาคนละ750 บาทเป็นรอบเย็นนะครับผม